ครับระยะทางประมาณ27กิโลตอนนี้เรากำลังจะออกจากปากเซครับมุ่งสู่ถนนหมายเลข13วิ่งไปตาดฝาส้วมครับฝนตกนิดหน่อยครับอากาศเย็นกันดีกำลังสบายครับทุกคนโอเคอยู่นะครับไปตาดฝาส้วมกันครับ